ทุกคนไม่มีใครต้องการเซอร์ไพรส์แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเราต้องมีบุคลากรการแพทย์มีทุกอย่างที่พร้อมในการแก้ไขเซอร์ไพรส์ได้ดีไม่ใช่ทำในสถานที่ที่ไม่มีทางแก้ไขเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นนะครับความปลอดภัยต้องมาพร้อมความสวยงามนะครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทนายแพทย์ปิยะรังรักษ์ศิรินะครับเป็นศัลยแพทย์ปฏิบัติศัลยกรรมตกแต่งเชี่ยวชาญในการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกสำหรับการเสริมหน้าอกของหมอเนี่ยนะครับก่อนอื่นหมอต้องพิจารณาลักษณะของคนไข้ก่อนเนื้อเยื่อเต้านมแล้วก็ลักษณะของตัวอกแต่ละคนไม่มีความเหมือนกันนะครับเวลาคนไข้เข้ามาปรึกษาหมอก็ต้องมีการตรวจร่างกายโดยการตรวจอย่างละเอียดและพิถีพิถันเพื่อให้เช็คดูว่าระยะต่างๆหน้าอกต่างๆของคนไข้เป็นอย่างไรเมื่อตรวจร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอถึงจะมาวิเคราะห์แล้วก็มาดีไซน์ให้คนไข้นะครับว่าโพสิชันที่หมอจะวางตัว implant จะอยู่ตำแหน่งไหนยังไงเพื่อให้ออกมาสวยเป็นธรรมชาติตัดออกมาแล้วให้มันนิ่มซอฟต์เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มีความสำคัญสำหรับคนไข้มากๆเป็นสิ่งที่หมอจะต้องคุยกับคนไข้และตรวจร่างกายและสรุปกับคนไข้ก่อนที่จะทำการผ่าตัดทุกรายนะครับ Vector 3D คืออะไรปกติแล้วเวลาคนไข้มาปรึกษากับหมอเนี่ยแล้วตรวจร่างกายอย่างเดียวแล้วหมอบอกว่าควรจะใช้ขนาดนี้นะครับ250 cc 300 cc หรือ350 cc หมอพูดได้แต่คนไข้บางครั้งเนี่ย imagine หรือว่าจินตนาการไม่ได้ว่าเสร็จแล้วใส่ออกมาแล้วขนาดจะเป็นยังไงเสริมออกมาแล้วจะรูปลักษณะเป็นยังไงสวยไหมรูปทรงเป็นยังไง Vector 3D เนี่ยเป็นเทคโนโลยีในการถ่ายภาพ3มิติที่ import มาจากอเมริกาเลยและมีที่เดียวในประเทศไทยคือที่นิดาเอสเท่านั้นหลักการของตัว Vector 3D ก็คือเราสามารถที่จะจำลอง simulation ให้คนไข้เราจะเลือกซิลิโคนขนาดนี้ประมาณนี้แล้วก็จะเสริมให้คนไข้ที่มีลักษณะหน้าอกเป็นแบบนี้เมื่อ simulation ออกมาแล้วมีการแต่งภาพออกมาแล้วเนี่ยลักษณะของหน้าอกจะเป็นอย่างไรเมื่อใส่ซิลิโคนเข้าไปทำ simulation ในภาพ3มิติที่เกิดการจำลองจากตัว Vector เองจะมีการแสดงให้เห็นว่า before และ after คนไข้หลังผ่าตัดลักษณะหน้าอกจะเป็นอย่างไรเมื่อมีการเสริมซิลิโคนที่หมอเลือกแล้วสำหรับคนไข้นะครับคนไข้ก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะชอบไหมรู้สึกเล็กไปไหมรู้สึกใหญ่ไปไหมถ้าชอบแล้วเราก็จะ conclude หรือสรุปว่าอันนี้คือสิ่งที่เหมาะกับคนไข้มากที่สุดแล้วข้อดีของ Vector 3D เจ้าเนี่ยก็คือหมอและคนไข้สามารถที่จะออกแบบร่วมกันได้ในการทำศัลยกรรมเสริมนะครับและคนไข้เองสามารถเลือกขนาดและรูปทรงที่ตัวเองชอบโดยอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้อย่างแม่นยำและสวยงามครับเทคนิคพิเศษของหมอนี่คือการเทคนิคการทำผ่าตัดด้วย dual plate และผสมผสานกับการฉีดโบท็อกซ์เข้าไปในกล้ามเนื้อบางส่วนเพื่อให้ออกมาสวยงามนะครับประเด็นทำไมถึงจะต้องเลือกวิธีนี้หรือทำไมคนไข้หมอเนี่ยถึงมักจะเลือกวิธีนี้เวลามาปรึกษากับหมอแล้วโดยส่วนใหญ่ประมาณ 80-90% จะเลือกวิธีนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาได้ก็คือออกมาเป็นรูปทรงหน้าอกที่สวยงามมีความค่อยๆลากของเนินลงมาเรื่อยๆและมีการ bulging ที่สวยงามเป็นธรรมชาติอันที่2คือโอกาสจะเห็นคลื่นหรือเห็นริ้วหรือลักษณะหน้าอกเป็นบล็อกน้อยมากอันที่3คือหลังผ่าตัดไปแล้วคนไข้เจ็บน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดอันที่4ก็คือว่าการเข้ามาชิดตรงกลางหน้าอกนี้สามารถทำได้เยอะขึ้นและดีขึ้นนะครับอันที่5ก็คือหลังผ่าตัดสามารถออกกำลังกายได้โดยที่ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยในสมัยก่อนเวลาใส่ใต้กล้ามเนื้อก็คือหน้าอกห่างยิ่งออกกำลังไปมันจะยิ่งออกข้างมากขึ้นปัญหานี้ไม่พบโดยการใช้เทคนิควิธีผ่าตัดพิเศษนี้ของหมอนะครับนอกจากนี้นะครับการเลือกซิลิโคนเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะไปอยู่ในตัวคนไข้ทุกคนนานเลยครับบางคนใส่ไปเสริมจนตลอดชีวิตหรือบางคน5 ปี 10 ปีหมอจะใช้ซิลิโคนที่ได้มาตรฐาน FDA US FDA ของอเมริกานะครับหรือ CE Mark ของยุโรปรวมทั้งอย.ของประเทศไทยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ซิลิโคนที่หมอแนะนำให้คนไข้ใช้มีอยู่2แบรนด์หรือ2ยี่ห้อ1คือ Mentor นะครับ Mentor ไม่ว่าจะเป็นลักษณะผิวเรียบนะครับที่เป็นแบบธรรมดานะครับหรือว่าเป็น Extra Gel ที่เป็นตัวท็อปสุดของตัว Mentor นะครับหรือ2ตัว Motiva อีกแบรนด์หนึ่งตัว Motiva เองมีทั้งเป็นแบบ Silk Surface ทรงกลมธรรมดาหรือเป็นลักษณะของอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบ Ergonomic ที่เป็นลักษณะของทรงหยดน้ำหรือเป็นธรรมชาติมากขึ้นกว่าตัว Silk Surface นะครับโดยเฉพาะเวลายืนเวลานั่งนะครับทั้ง2ตัวนี้เป็น2ตัวที่หมอจะ recommend ให้คนไข้ใช้ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนขนาดไหนอย่างไรสิ่งสำคัญต้องขึ้นกับหน้าอกของคนไข้แต่ละคนเองเป็นลักษณะของการ customize ว่าคุณควรจะใช้แบบนี้ไม่ใช่ว่าอันนี้ดีกว่านี้หรืออย่างไรนะครับทั้ง2แบรนด์มีข้อดีทั้งคู่นะครับแต่สิ่งสำคัญคืออันไหนจะ match และเหมาะกับเรามากกว่ากันนะครับ
ซึ่งทั้งหมดแล้วที่หมอกล่าวมานะครับเราจะลืมไปไม่ได้เลยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยผมเน้นกับคนไข้ทุกคนนะครับว่าความปลอดภัยต้องมาพร้อมความสวยงามนะครับหมอจะผ่าตัดในโรงพยาบาลเท่านั้นมีการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์เท่านั้นคนไข้ของหมอเมื่ออยู่โรงพยาบาลแล้วหมอต้องการให้แน่ใจมีทั้งพยาบาลมีทั้งบุคลากรการแพทย์ทุกๆคนที่คอยดูแลคนไข้นะครับให้แน่ใจว่าคนไข้ปลอดภัยทุกอย่างเรียบร้อยดีคนไข้ทุกรายหมอจะใส่เดรนหรือสายระบายเลือดไว้ทุกรายเพื่อเป็นการดีเทคว่ามีเลือดออกผิดปกติไหมหลังจากทำผ่าตัดไปแล้วนะครับวันรุ่งขึ้นเมื่อหมอไปตรวจเยี่ยมคนไข้หมอจะดูว่าสายระบายเลือดออกมาเลือดหยุดหรือยังหยุดเรียบร้อยแล้วมีปัญหาอะไรไหมถ้าไม่มีปัญหาอะไรหมอจะเอาสายระบายเลือดออกให้คนไข้ด้วยตัวเองทุกๆคนนะครับเมื่อหมอมั่นใจแล้วว่าสามารถเอาสายระบายเลือดออกได้ทุกอย่างเรียบร้อยดีแผลเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรหมอถึงจะเอาคนไข้กลับบ้านได้ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสวยงามที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนไข้ทุกๆคนนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถทำให้คนไข้มั่นใจทำให้คนไข้ปลอดภัยได้ทุกคนไม่มีใครต้องการเซอร์ไพรส์แต่วันนั้นเมื่อไหร่ที่มีเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเราต้องมีบุคลากรการแพทย์มีทุกอย่างที่พร้อมในการแก้ไขเซอร์ไพรส์ได้ดีไม่ใช่ทำในสถานที่ที่ไม่มีทางแก้ไขเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งที่หมอจะแนะนำคนไข้ก็คือเรามีพยาบาลที่สามารถดูแลคนไข้หลังผ่าตัดได้นะครับในทุกๆกรณีมันก็เป็นเรื่องแผลเรื่องของการดูแลหลังผ่าตัดการนวดหน้าอกหรืออะไรต่างๆก็ตามหมอแนะนำแล้วหมอจะเป็นคนพูดถึงเรื่องการนวดหน้าอกหลังผ่าตัดสำหรับคนไข้ทุกๆคนนะครับผมเน้นเป็นเรื่องแรกเลยส่วนใหญ่คนไข้มาถึงหมอจะคุยในเรื่องเป็นเรื่องแรกเพราะว่าการนวดหน้าอกเป็นการป้องกันพังผืดรัดตัวที่ดีที่สุดนะครับทุกคนเกิดแน่นอนเพียงแต่สิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้พังผืดเนี้ยมันไม่หนาไม่แข็งเพราะมันไม่รัดตัวการนวดสำคัญมากถ้าคุณนวดผิดวิธีนวดไม่เป็นดูแลไม่เป็นถึงแม้ว่าหมอทำให้ออกมาสวยงามอย่างไรแล้วนะครับมันก็มีโอกาสเกิดปัญหาได้นั่นสิ่งสำคัญ pre operation การก่อนผ่าตัดเมื่อปรึกษาหมอจะตรวจละเอียดทุกอย่างให้คนไข้สบายใจว่าคุณได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วการผ่าตัดเป็นเทคนิคของหมอที่ดีที่จะทำให้คนไข้ออกมาดีและสวยงามนะครับและการดูแลหลังผ่าตัดก็เป็นสิ่งสำคัญที่คนไข้จะต้องดูแลอย่างไรหลังผ่าตัดและมีผู้ช่วยก็คือทีมพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่พร้อมที่จะดูแลคนไข้นะครับพร้อมที่จะตอบทุกๆปัญหาของคนไข้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ของหมอทุกคนไม่ต้องกังวลใจครับสามารถถามได้ตลอดเวลานะครับเราจะมีคนที่ตอบปัญหาเหล่านี้นะครับเพื่อให้คนไข้สบายใจและมั่นใจว่าคุณได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็ในวิดีโอต่อไปนะครับหมอจะมาเจาะลึกในเรื่องของการใช้เวกตราว่าวิธีการทำเวกตราเป็นยังไงนะครับเวกตราเวลาเราเลือกซิมูเลชันออกมาแล้วภาพ before และ after เป็นยังไงเราจะได้เห็นชัดๆกันจะมีการโชว์ให้ดูครับ